สวัสดีค่ะอยู่กับช่องลิลลี่ฟางชาแนลนะคะวันนี้นะคะฟางจะพาทุกคนมาทำสมูทตี้โบว์กันค่ะสูตรสมูทตี้โบว์ที่ฟางจะแนะนำในวันนี้นะคะเป็นสูตรสมูทตี้โบว์สีเหลืองค่ะก็คือมีผลไม้ที่เป็นสีเหลืองนะคะจะมีผลไม้แช่แข็งอยู่3อย่างค่ะก็จะมีกล้วยแล้วก็สับปะรดแล้วก็มะม่วงค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะตอนแรกนะคะฟางจะทำการเตรียมผลไม้แช่แข็งก่อนนะคะแล้วก็จะหั่นผลไม้ก็คือมีมะม่วงแล้วก็สับปะรดแล้วก็กล้วยนะคะเราจะหั่นไว้แช่แข็งประมาณ3ชั่วโมงค่ะหรือว่าจนกว่าผลไม้จะแข็งนะคะหลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมของเราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำวัตถุดิบของเรานะคะลงไปปั่นด้วยกันเลยค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะอยากให้น้องฟางทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องฟางได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะบ๊ายบาย